มาร์คต้วนคนนี้ไม่พูดถึงไม่ได้เลยหนุ่ม LA คนนี้เขา perfect man เขาไม่มียุคมืดเขามีครบทุกอย่างรูปหล่อพ่อรวยบ้านรวยมากความสามารถเพียบพร้อมเขาเป็นมิสเตอร์แคนดูอีกคนนึงเลยนะเขากล้าทำทุกสิ่งเขาแอดเวนเจอร์ได้ทุกอย่างกีฬาทุกชนิดพี่จ๋าทำได้หมดน่ะถ้าใครเป็นติ่งก็เซเว่นแล้วก็มีเมนเป็นมาร์คต้วนบอกเลยว่าเราจะมีมาร์คเป็นไอดอลมาร์คกล้าลองกินทุกอย่างกล้าลองทำทุกอย่างสิ่งที่เขาไม่เคยทำเขากล้าทำและที่สำคัญมาร์คซื่อสัตย์กับตัวเองอยากกินก็กินอยากนอนก็นอนเขาเป็นคนที่ชัดเจนในด้านความรู้สึกและที่สำคัญเขาเป็นแฟนของลูกเราด้วย ต่อไปนะ